สวัสดีค่ะมีนาเองค่ะเดี๋ยววันนี้มาชวนทำอาหารเย็นตัวนี้นะคะทำง่ายๆเลยเป็นลาซานญ่าเครปนะคะสไตล์ตุรกีค่ะแม่บ้านตุรกีนิยมทำกันมากเลยนะมีนาก็เลยเอาสูตรนี้มาฝากทุกคนสูตรนี้เป็นเมนูโปรดของลูกชายเลยนะลองทำกันดูค่ะก่อนอื่นนะคะเราจะมาผัดไส้ก่อนตัวไส้เนี่ยจะมีอกไก่มีนามีอกไก่อยู่1 อกหั่นเป็นเต๋าเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็มีมะเขือเทศปอกเปลือกอยู่1 หัวนะคะหอมหัวใหญ่ครึ่งหัวใบพาสลีย์มีเท่านี้เราจะมาหั่นทุกอย่างค่ะให้มันเป็นชิ้นเล็กๆอย่างมะเขือเทศอย่างเงี้ยนะคะใครไม่มีมะเขือเทศนะคะจะผัดเป็นซอสมะเขือเทศธรรมดาก็ได้ผัดไส้ตามที่เราชอบนั่นแหละนี่เป็นอาหารเย็นจริงๆนะคะเนี่ยมีนาทำวันนี้มีนาโพสให้พรุ่งนี้ประมาณนี้หรือไม่ก็มีนาทำวันนี้อีก2 วันมีนาโพสให้ไม่ได้ทำเพื่อคอนเทนต์แต่อย่างใดคือมะเขือเทศเนี่ยใครไม่ชอบทานก็ไม่ต้องใส่ผัดแบบตามที่เราชอบในการเริ่มผัดไส้นะคะไม่มีอะไรมากเลยตั้งกระทะใส่เนยลงไปค่ะ1 ช้อนโต๊ะจะเนยจืดหรือเนยเค็มก็ได้รอให้ละลายพอเนยเริ่มละลายนะคะเราจะเอาอกไก่เนี่ยใส่ลงไปหั่นเตาเรียบร้อยแล้วหอมใหญ่ผัดนะคะให้ไก่สุกเดี๋ยวเราเติมน้ำมันพืชลงไปนิดนึงนะคะประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะเพราะว่าถ้าเป็นอาหารแขกเนี่ยเขาจะต้องมีแบบนิดนึงมีความมันของเขาอยู่ในตัวเดี๋ยวเรารอให้ไก่สุกนะคะพอเนื้อไก่เริ่มสุกนะคะเราจะใส่มะเขือเทศทำลงไปใส่ใบพาสลีย์ลงไปเลยก็ได้ขี้เกียจทีละขั้นตอนใส่ไปหมดนี่แหละปรุงรสนะคะเกลือพริกไทยและน้ำตาลเล็กน้อยเท่านั้นเองจะเป็นแบบฝรั่งน้ำตาลเนี่ยค่ะเขาจะช่วยดึงรสชาติของตัวมะเขือเทศออกมาเราจะไม่ใส่น้ำเพิ่มนะคะเราจะอบไว้แบบนี้จนมะเขือเทศเนี่ยเขาเละเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะเห็นไหมคะว่าไส้ก็จะแบบนี้มันจะแห้งลงค่ะแล้วเราก็ชิมรสตามชอบเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราพักไว้ให้เย็นได้เลยเห็นไหมพักไว้ให้เย็นจ้าระหว่างนี้ค่ะเราจะมาทำซอสสีขาวครีมตัวนี้มันจะมี3 ส่วนนะคะก็คือมีตัว1เครป2ตัวไส้3ตัวครีมนะคะตัวครีมเนี่ยเราจะตั้งไฟก่อนตัวเนี้ยจะเอาเนย1 ช้อนโต๊ะนะคะแป้ง1 ช้อนโต๊ะคือแป้งเนี่ยไม่ต้องกลัวเราสามารถเติมได้ตลอดเวลาถ้าเขาไม่หนึบเขาไม่ข้นนะคะนมค่ะนมรสจืดใส่ลงไปเลยค่ะ250 ml มากกว่านี้ก็ได้แต่ว่ามากกว่านี้ต้องเพิ่มแป้งคนให้ดูคนแบบนี้ค่ะถ้าเขาไม่หนืดพอนะคะเราสามารถเอาแป้งสาลีอเนกประสงค์เนี่ยมาผสมกับนมได้ค่ะเพราะว่ามีนาจะให้แป้งเขาหนืด
ผสมแบบนี้ตัวเนี้ยมันเป็นสูตรแม่บ้านเหมือนเราทำราดหน้ามันไม่ตายตัวหรอกค่ะว่าเราจะต้องผสมแป้งเท่าไหร่แต่ก่อนหน้านั้นเราจะปรุงรสด้วยเกลือกับพริกไทยมันจะต้องออกฝรั่งใครจะใส่พาเมซานชีสลงไปก็ได้แต่ไม่ใส่เพราะไม่มีมีแค่นมเนี่ยนะคะเดี๋ยวรอเขาเดือดก่อนแล้วเราจะรู้ว่าเขาข้นขนาดไหนแป้งข้าวเจ้าได้ไหมถ้าแพ้แป้งสาลีใช้ได้เอาให้ข้นเป็นพออันนี้ดูทรงก็รู้นะคะว่ายังไม่ได้เข้าใจใช่ไหมความที่ดูทรงใส่ลงไปเลยค่ะแป้งเดี๋ยวมันจะหนึบเห็นไหมพอมันเริ่มหนึบถ้าตัวซอสเนี่ยค่ะข้นเกินไม่ต้องกลัวนะคะเติมนมแต่ว่าถ้าตัวซอสเนี่ยเหลวเกินก็ไม่ต้องกลัวเติมแป้งเข้าใจใช่ไหมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเขาจะออกเค็มมันใช้นมจืดนะคะหรือใครจะใช้ครีมก็ได้แล้วก็อยากใส่ชีสนะคะพาเมซานชีสค่ะสามารถใส่ได้เสร็จแล้วค่ะเห็นไหมคะผลปรากฏใส่แป้ง2 ช้อนโต๊ะนะคะเสร็จแล้วค่ะเรียบร้อยปิดแก๊สเลยค่ะตัวเครปเนี่ยนะคะมีไข่ไก่2 ฟองจะอุณหภูมิห้องหรือจะเอาออกมาจากตู้เย็นก็ได้ตีค่ะคนอยากให้เข้ากันน้ำมันพืชนะคะ2 ช้อนโต๊ะตัวนี้มีนาจะใส่เกลือพริกป่นแล้วก็ตัวพริกไทยลงไปด้วยนะคะอยากให้ตัวเปลือกเครปเนี่ยเขามีรสชาติแต่ใครไม่ชอบไม่ต้องใส่นมค่ะนมรสจืดธรรมดานี่แหละค่ะ1 ถ้วยตวงนะคะแล้วก็น้ำเปล่าน้ำก๊อกธรรมดาครึ่งถ้วยตวงคนแป้งสาลีอเนกประสงค์1 ถ้วยตวงแล้วนะ1 ถ้วยตวงกับอีกเศษ1/4 ถ้วยตวงจบเสร็จแล้วเร็วไหม แป้งเนี่ยเราสามารถเติมได้น้ำเนี่ยเราสามารถเติมได้คือมันอยู่ที่ตอนทำอ่ะมีนาจะรู้จังหวะเสร็จแล้วเห็นไหมคะเสร็จแล้วทำอย่างไรเสร็จแล้วนะคะเราจะกรองนะคะกรองให้แป้งเขาเนียนเพราะว่าแป้งมีนาเป็นเม็ดเห็นไหมไม่มีปัญหาสำหรับเราเอาแม่บ้านกรองให้หมดตัวแป้งเนี่ยนะคะใครยังไม่ทำปิดพักแช่ตู้เย็นได้แต่ว่ามีนาทำเลยไม่ปิดไม่พักมีความเป็นเครื่องเทศเห็นไหมคะเสร็จแล้วค่ะพักไว้ทำเครปต่อเลยใส่แม่บ้านตัวกระทะเนี่ยนะคะจะใช้กระทะแบบไหนก็ได้แต่ของมีนาเนี่ยลูกชายเอาไปใช้แล้วเขาก็คือเอาไปเข้าเครื่องล้างจานเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยเป็นแบบนี้นะจริงๆกระทะเครปเนี่ยนะคะสีมันจะสวยมากปิดแก๊สค่ะเดี๋ยวเราจะดูได้นะคะเนี่ยคือถ้าเขาข้นไปมีนาเติมน้ำเลยน้ำธรรมดาด้วยเดี๋ยวต้องลองกลิ้งดูก่อนตัวนี้มีหลายคนอยากได้กระบวยนี้กระบวยเนี้ยขนาดมีนาซื้อนะยังถือว่าแพงอันเดียวมีนาซื้อมาอันเดียวปกติแล้วถ้ามีนาซื้อของพวกนี้มีนาซื้อ6 อันเพราะว่ามันจะแบบเอาไว้ตักซุปกินแบบสไตล์ออโตมันของตุรกีไงคะตักโยเกิร์ตกินอะไรพวกเนี้ยแต่ว่าถ้าใครอยากได้ต้องรอนะเดี๋ยวรอแบบมีนาไปเจอถูกๆแล้วมีนาจะเปิดพรีออเดอร์ให้นี่ค่ะเราจะทาเนยนะคะแค่รอบแรกรอบเดียวถ้าใครซื้อกระทะนะกระทะของมีนาไปไม่ว่าจะเป็นกระทะเครปหรือกระทะทำกับข้าวมันสามารถทำตัวนี้ได้หมดนะคะทาแค่รอบเดียวค่ะทาเนยกลิ้งไม่เต็มแผ่นไม่ต้องตกใจไม่ต้องร้องไห้
เติมค่ะเติมเท่านั้นเองเสร็จเรียบร้อยอ่ะเราก็เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมีตัวเครปนะคะตัวนี้มีน้ำไม่ได้นับนะว่ามันได้กี่แผ่นนะแล้วก็ตัวครีมนมนะคะตัวไส้ตัวชีสเดี๋ยวเรามาประกอบร่างกันเดี๋ยวเราหงายนะคะหงายตัวนี้นะแล้วเราก็จะใส่ชีสลงไปนิดนึงค่ะแบบนี้นะคะใส่ตัวนมตัวนี้จะออกเค็มๆมันๆลงไปหน่อยนึงเหมือนลาซานญ่ามะเหมือนนะคะเหมือนลาซานญ่านะอ่ะใส่ไส้พับค่ะอบค่ะแค่ให้ชีสเขาละลายเท่านั้นเองอ่ะอบ200 องศาให้ชีสละลายเท่านั้นเองกะเวลาเอานะคะเอาแค่เขาเนี่ยเอาแค่เขาไหม้เป็นที่เราพอใจเท่านั้นเองเอาแค่นี้ก็ได้หรือเหลืองกว่านี้ก็ได้คือแล้วแต่เลยค่ะคือตัวนี้ก็สามารถทานได้แล้วหรือจะเอาไปอบกับเตาอบก็ได้นะคะเตาอบก็กะเวลาเอาเช่นเดียวกันค่ะประมาณ180 องศาค่ะไฟบนอย่างเดียวเอาแค่นี้ค่ะประมาณ200 องศานะคะประมาณ8 นาทีอร่อยทำง่ายๆนะคะลาซานญ่าค่ะเชฟนะคะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้ด้วยนะคะแล้วพบกันคราวหน้าค่ะเดี๋ยวจะมาทำอาหารอร่อยๆให้ทานอีกไปแล้วค่ะอะไรน้ำลายไหลอร่อยมากอร่อยเลิศน้องชอบมากค่ะทานหมดภายในพริบตาแต่ว่าไม่กินผักดูเองละกันสวัสดีครับไปแล้วค่ะ